안녕하세요. สวัสดีค่ะ 네, 오늘 아침 찬양 너무나 감사합니다. ขอบคุณสำหรับเพลงสรรเสริญในเช้านี้ค่ะ 예, 하나님을 알게 되는 것, 그리고 하나님을 만나게 되는 것, 이것은 사람으로서 가장 큰 기쁨이고 행복이죠. การได้รู้จักกับพระเจ้า แล้วก็การที่ได้พบกับพระเจ้านั้นคือความยินดีแล้วก็ความสุขที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์ค่ะ 사람에게는 하나님을 닮은 영이 있기 때문입니다. เพราะว่ามนุษย์มีจิตวิญญาณที่เหมือนพระเจ้าค่ะ 영이신 하나님께서 성경을 통해서 자신을 만날 수 있도록 우리를 한 자리에 모아 주셨습니다. พระเจ้าผู้เป็นวิญญาณค่ะได้รวบรวมพวกเราไว้ในที่เดียวกัน เพื่อเราจะได้พบพระองค์ผ่านพระคัมภีร์ค่ะ 말씀을 잘 듣는 가운데요. 하나님이 주시는 은혜와 사랑을 깨닫는 시간이 되기를 바랍니다. เป็นช่วงเวลาแห่งการตั้งใจฟังพระวจนะและตระหนักถึงพระคุณและความรักที่พระเจ้าทรงประทานให้ค่ะ 함께 기도하겠습니다. มาอธิษฐานร่วมกันค่ะ 우리를 사랑하는 하나님 아버지 감사합니다. พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงรักเราขอบพระคุณพระองค์ 살아계신 하나님의 말씀 앞으로 나올 수 있도록 인도하여 주신 것 감사드립니다. ขอบพระคุณที่ทรงนำให้ออกมาสู่พระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ 선포되는 말씀을 통해서 하나님을 깨달아 알 수 있도록 도와주시옵소서. ขอทรงช่วยให้เรารู้จักและเข้าใจพระเจ้าผ่านพระวจนะที่จะถูกประกาศ 이 자리에 계신 모든 분들 진리를 알므로 주님께서 주시는 기쁨과 행복을 얻는 시간 되도록 도와주시옵소서. ขอทรงโปรดช่วยให้ทุกคนที่อยู่ในที่แห่งนี้ ได้รับความยินดีและความสุขที่พระองค์ประทานผ่านความรู้ในความจริง 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. ขออธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. อาเมน 함께 성경 찾겠습니다. เราจะเปิดพระคัมภีร์ด้วยกันค่ะ 요한복음 8장 32절 말씀입니다. ยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 32 ค่ะ 요한복음 8장 32절입니다. ยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 32 ค่ะ 성경을 찾을 수 있는 분들은 성경을 찾으시고 또 성경을 찾기 어려우신 분들은 말씀을 화면에 준비해 두었으니까요. 같이 보고 읽으시면 됩니다. ผู้ที่สามารถเปิดพระคัมภีร์ได้ก็เปิดพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ ส่วนผู้ที่เปิดไม่สะดวกหรือว่ายังไม่มีน่ะเรามีพระวจนะเตรียมไว้ที่หน้าจอแล้วก็สามารถอ่านไปด้วยกันได้ค่ะ 함께 읽겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะคะ และพวกท่านจะรู้จักสัจจะและสัจจะจะทำให้ท่านเป็นไทย 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라 말씀하셨습니다. พระเจ้าตรัสไว้ว่าและพวกท่านจะรู้จักสัจจะและสัจจะจะทำให้ท่านเป็นไทย 세상에는 진실과 거짓, 참말과 거짓말이 섞여 있죠. ในโลกนี้มีทั้งความจริงความเท็จ มีทั้งคำพูดที่จริงและคำพูดที่หลอกลวงปะปนอยู่ค่ะ 진리를 알지 못할 때 우리는 어려운 일들을 만나게 됩니다. เมื่อเราไม่รู้จักความจริงเราก็จะพบกับความยากลำบากอย่างมากค่ะ 200년 전 의사들은 자신의 손이 사람을 고치는 신성한 손이라며 씻지도 않은 채 환자들을 돌봤죠. 수술을 했습니다. เมื่อประมาณ 200 ปีก่อนค่ะ หมอบางคนคิดว่ามือของตนเป็นมือที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้รักษาผู้คน จึงไม่ล้างมือก่อนที่จะดูแลผู้ป่วยค่ะ 그들의 잘못된 믿음, 손을 씻지 않아도 된다. 그 잘못된 믿음 때문에 많은 사람들이 목숨을 잃었습니다. เป็นความเชื่อผิดๆของพวกเขาค่ะ คือไม่จำเป็นต้องล้างมือ และความเชื่อผิดๆนั้นนะคะก็ให้ผู้คนทำให้ผู้คนจำนวนมากเสียชีวิตค่ะ 우리가 참된 진리를 알 때 위험으로부터 또 어려움으로부터 벗어날 수가 있는 겁니다. เมื่อเรารู้ความจริงอะค่ะ ความจริงที่แท้จริงก็จะสามารถทำให้เราหลุดพ้นจากอันตรายแล้วก็ความยากลำบากค่ะ 어떤 사람들은요 소가 신이라고 생각해서 이 소의 배설물을 먹거나 몸에 바르거나 하기도 하죠. แล้วก็ในบางประเทศค่ะ มีคนที่เชื่อว่าวัวคือเทพเจ้าจึงกินแล้วก็ทาขี้วัวที่ร่างกายค่ะ 진리를 모르기 때문에 그렇게 소의 배설물을 먹고 몸에 바르는 일이 생기는 겁니다. เพราะว่าไม่รู้จักความจริงค่ะ จึงมีเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น ที่กินแล้วก็ดื่มของเสียจากวัวค่ะ 여러분 진리를 알 때 우리는 참된 행복을 가질 수 있는 거예요. แต่เมื่อพวกเรารู้ความจริงแล้วค่ะ เราจึงจะสามารถมีความสุขที่แท้จริงได้ค่ะ 여러분 돈이 많은 것이 행복한 게 아닙니다. การมีเงินมากไม่ได้หมายความว่าจะมีความสุขค่ะ 일을 많이 한다고 행복한 게 아니에요.
การทำงานหนักก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้มีความสุขค่ะ 가족 참 중요한데 그 가족들을 잘 돌본다고 해서 참된 행복이 오는 것이 아닙니다. แม้ว่าครอบครัวจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ แต่การดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้รับความสุขที่แท้จริงเสมอไปค่ะ 하나님을 알 때, 하나님을 만날 때 사람은요 진정한 행복을 가질 수 있는 거예요. เมื่อมนุษย์ได้รู้จักพระเจ้าและได้พบกับพระองค์ เขาจึงจะสามารถมีความสุขที่แท้จริงได้ค่ะ 제가 좋아하는 공식이 있습니다. อาจารย์มีสูตรหนึ่งที่ชอบมากค่ะ 여러분들에게 소개하겠습니다. อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักค่ะ 굿, ดีค่ะ 좋아 좋아, ชัวอ๋อดีค่ะ 굿이에요. good ค่ะ 이 돈도 많고 많이 배우고 건강합니다. แต่ว่านะคะมีเงินมากเรียนสูงสุขภาพก็ดีก็ยิ่งดีเลยใช่ไหมคะ 좋죠? ดีใช่ไหมคะ 그런데 그 삶에 하나님이 없어요. แต่ว่าถ้าไม่มีพระเจ้าล่ะคะ 그럼 어때요? ถ้าอย่างนั้นจะเป็นยังไงคะ 순이에요. ก็จะเท่ากับศูนย์ค่ะ 순입니다. เป็นศูนย์ค่ะ 아무리 돈이 많고 건강하고 많이 배우고 좋은 회사에 들어갔어도 그 삶 속에 하나님이 없다면 아무것도 아닌 삶입니다. 순입니다. ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีเงินมากแค่ไหน สุขภาพดีมากแค่ไหน มีการศึกษาสูงแค่ไหน หรือได้ทำงานในบริษัทที่ดีๆ แต่ถ้าชีวิตของคุณไม่มีพระเจ้าชีวิตนั้นก็ไม่มีความหมายค่ะ 여러분, ทุกคนค่ะ 내 삶에 하나님이 없으면 아무것도 아닙니다. 여러분, 돈 없지요? พวกเราไม่มีเงินกันใช่ไหมคะ 저도 없습니다. อาจารย์ก็ไม่มีค่ะ 그런데요, แต่ว่านะคะ 아무것도 없는 것 같지만 우리 삶 속에 돈이 없고 건강이 없고 많이 배우지 못했더라도 그 삶 속에 하나님을 만나게 된다면 그 삶은 어떤 삶이에요? แม้ว่าในชีวิตของเราจะไม่มีเงินไม่มีสุขภาพที่ดี แล้วก็ไม่ได้เรียนสูงๆอะค่ะ แต่ว่าถ้าเราได้พบกับพระเจ้าจะเป็นชีวิตแบบไหนคะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 니, ดี 니, ดี 굿, good 굿. good 아무것도 아닌 인생 같지만 참으로 하나님을 만날 때 그때 정말 좋은 삶, 정말 구우신 삶을 살 수 있는 겁니다. แม้ว่าจะเป็นชีวิตที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยอะค่ะ แต่ว่าเมื่อเราได้พบกับพระเจ้าเราก็จะสามารถมีชีวิตที่ดีจริงๆ เป็นชีวิตที่กู๊ดได้จริงๆค่ะ 그런데요, 하나님은 우리 눈에 보이지 않습니다. แต่ว่าพระเจ้าไม่อาจมองเห็นด้วยตาของเราใช่ไหมคะ 이 하나님을 볼 수 있는 방법이 무엇입니까? แต่ว่าเราจะเห็นพระเจ้าได้ยังไงคะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 프라캄피, พระคัมภีร์ 프라캄피. พระคัมภีร์ 진짜 하나님이 계신다면요, 우리는 이 성경을 통해서 살아계신 하나님을 알고 믿을 수 있는 겁니다. ถ้าหากพระเจ้าทรงมีอยู่จริงค่ะ เราจะสามารถรู้จักแล้วก็เชื่อพระองค์ได้ผ่านทางพระคัมภีร์ค่ะ 자, 우리 창세기 1장 27절을 보겠습니다. เราจะมาดูปฐมกาลบทที่1ข้อที่ 27 กันค่ะ 창세기 1장 27절 말씀입니다. ปฐมกาลบทที่1ข้อที่ 27 ค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ พระเจ้าจึงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาของพระองค์นั้น พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้น และทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง 하나님께서 첫사람 아담을 만드시고 그리고 그의 짝 하와를 만드셨습니다. พระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์คนแรกขึ้นคืออาดัมแล้วก็ทรงสร้างคู่ของเขาคือเอวาค่ะ 한 남자와 한 여자를 만드셨습니다. พระองค์ทรงสร้างชาย1คนและหญิง1คนค่ะ 그래서요, 과학자들이 조사해 봤습니다. ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์ค่ะจึงได้ทำการวิจัยเรื่องนี้ขึ้นค่ะ 정말 전 세계에 있는 진짜 성경 말씀처럼 전 세계 사람들의 조상이 같은지 조사를 해봤습니다. พวกเขาได้ศึกษาค่ะว่าบรรพบุรุษของมนุษย์ทั่วโลกนั้นเหมือนกันจริงตามที่พระคัมภีร์ได้บอกหรือไม่ค่ะ 그리고 그 결과가 나왔습니다. และผลวิจัยก็ออกมาค่ะ 같이 읽어보겠습니다. มาอ่านด้วยกันนะคะ มนุษย์เกิดมาจากผู้หญิงคนเดียวกัน 인류는 한 여자로부터 나왔다. มนุษย์เกิดมาจากผู้หญิงคนเดียวกันค่ะ 인류의 조상은요, 유전적으로 하나인 것입니다. บรรพบุรุษของมนุษยชาติอะค่ะเป็นคนเดียวกันทางพันธุกรรมค่ะ 과학적으로 조사해 보니까 전 세계에 있는 모든 사람
모든 사람은 한 아버지와 한 어머니로부터 나온 것이 확인이 된 겁니다. เมื่อทำการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์แล้วอะค่ะผู้คนทั่วโลกมีต้นกำเนิดจากพ่อและแม่คนเดียวกันค่ะ 아담과 이브는 실존하였다. อาดัมและเอวาเคยมีอยู่จริงค่ะ 아담과 이브는 실제로 있었습니다. อาดัมแล้วก็เอวาเคยมีอยู่จริงค่ะ 이 미토콘드리아 연구를 통해서 인류 어머니가 한 명이라는 것이 확인이 됐어요. จากการศึกษาไมโทคอนเดรียค่ะพบว่ามนุษย์ทุกคนมีต้นกำเนิดจากผู้หญิงคนเดียวกันค่ะ 그리고 남자만 있는 Y 염색체, 그 Y 염색체 규명을 통해서 인류의 아버지 역시 한 명이라는 것이 확인이 됐습니다. แล้วก็ค้นพบว่ามนุษย์ทุกคนนะคะมีต้นกำเนิดจากผู้ชายคนเดียวกันเช่นกันค่ะ 여러분, 모든 여자는요, 엄마로부터 딸에게로 이어지는 미토콘드리아를 가지고 있습니다. ทุกคนค่ะผู้หญิงทุกคนมีไมโทคอนเดรียที่สืบทอดมาจากแม่สู่ลูกค่ะ 이 미토콘드리아를 조사해 봤더니요, 인류 모든 여자는 한 여자로부터 왔다, 한 어머니로부터 왔다는 것이 확인이 됐습니다. เมื่อทำการตรวจสอบอะค่ะไมโทคอนเดรียนี้พบว่าผู้หญิงทุกคนล้วนมีต้นกำเนิดมาจากผู้หญิงคนเดียวกันค่ะ 그 여자 이름이 뭐예요? ผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไรคะ 자, 따라합니다. ค่ะพูดตามนะคะ 에와, เอวา 에와, เอวา 에와, เอวา 에와입니다. ชื่อเอวาค่ะ 자, 정말 그런지 한번 살펴보겠습니다. เดี๋ยวเราจะมาดูวิดีโอกันสักครู่นะคะ ครั้งนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการพัฒนาของวิทยาศาสตร์ DNA ของคนทั้งโลกที่ไล่ย้อนกลับไปถึงผู้หญิงเพียงคนเดียว แม่คนแรกที่มาจากคนคนเดียว เราจะมาแบ่งปันด้วยกันเกี่ยวกับอีฟค่ะ ทุกคน 99.5% ของ DNA นั้นด้านในมีนิวเคลียสของเซลล์อยู่ค่ะ สายที่บรรจุข้อมูลพันธุกรรมที่ถูกเข้ารหัสไว้ เพื่อเก็บความลับของร่างกายมนุษย์ พูดง่ายๆก็คือเป็นพิมพ์เขียวของมนุษย์ค่ะ DNA เหล่านี้ของเราจะเริ่มจากแม่และอีกครึ่งหนึ่งก็จะมาจากพ่อ แต่ว่าเพราะมันถูกรวมเข้าด้วยกันก็จะไม่สามารถรู้ได้ว่ารับมาจากใคร แต่ว่า DNA ไมโทคอนเดรียนี้ต่างออกไป DNA ไมโทคอนเดรียนี้ความพิเศษของมันอยู่ที่ด้านในของนิวเคลียสของเซลล์ สิ่งนี้เหมือนกับโรงไฟฟ้าขนาดเล็กๆ ด้านในของนิวเคลียสที่ผลิตพลังงานที่จำเป็นต่อร่างกายเราค่ะ สิ่งที่สำคัญคือเพราะว่ามันอยู่ในนิวเคลียส ไมโทคอนเดรียเนี่ยเล็กกว่านิวเคลียส เหมือนโรงไฟฟ้าที่มีซิสเต็มที่สมบูรณ์แบบมากค่ะ ไมโทคอนเดรียเหล่านี้นะคะจะอยู่ในร่างกายของมนุษย์ชายและหญิง DNA ไมโทคอนเดรียนี้กับ DNA พื้นฐานที่พูดไปก่อนหน้า ไมโทคอนเดรียนี้จะถูกสืบทอดจากแม่เท่านั้นค่ะ เรานักวิทยาศาสตร์เห็นว่าไมโทคอนเดรียนี้ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะคะจึงเป็นหลักฐานที่สามารถใช้และเข้าใจถึงพงศ์พันธุ์ของมนุษย์จนถึงจุดกำเนิดของมนุษย์ได้ค่ะ ดูตรงนี้นะคะดูแล้วจะเห็นว่ามีไมโทคอนเดรียในร่างกายที่ได้มาจากแม่ไมโทคอนเดรียของแม่ก็มาจากยายเช่นเดียวกันก็ได้มาจากแม่ของแม่ของแม่ของแม่ย้อนกลับขึ้นไปก็จะเจอกับอีฟค่ะไมโทคอนเดรียจุดเริ่มต้นของมนุษย์ดังนั้นเมื่อเราเห็นภายนอกของคนทั้งโลกมันต่างกันอยู่กันคนละวัฒนธรรมแต่ว่าในมุมของพันธุกรรมเราเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะการวิจัยเกี่ยวกับไมโทคอนเดรียเริ่มตั้งแต่ปี 1987 นักวิจัยของ 창세기 3장 20절입니다. ปฐมกาลบทที่ 3 ข้อที่ 20 ค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ อาดัมเรียกภรรยาของเขาว่าเอวา เพราะนางเป็นมารดาของสิ่งมีชีวิตทั้งปวง 포탐나카 พูดตามนะคะ 아담 อาดัม 에와 เอวา 아담 อาดัม 에와 เอวา 아담 อาดัม 에와 เอวา 하나님이 만드신 첫 번째 남자의 이름이 무엇입니까? พระเจ้าทรงสร้างผู้ชายคนแรกว่าชื่อว่าอะไรคะ 아담. 아담. 아담입니다. อาดัมค่ะ 이 아담도 실제로 존재했었다는 것이 확인이 됐습니다.
ดังนั้นจึงได้รับการยืนยันแล้วค่ะว่าอาดัมก็มีตัวตนอยู่จริงเช่นกันค่ะ 이 남자만 가지고 있는 Y 염색체, 이 Y 염색체를 통해서 인류의 조상이 아담이었다는 것이 확인이 됐습니다. เราจะมาดูกันค่ะว่าการค้นหาอาดัมบรรพบุรุษของมนุษยชาติค่ะผ่านไมโครโซม Y เนี่ยค่ะซึ่งมีเฉพาะในผู้ชายเป็นยังไงค่ะ 이 Y 염색체를 통해서 전 세계의 남자들의 아버지가 한 명이라는 것이 확인이 됐습니다. 자, 여기 보겠습니다. 아담도 실제로 있었다. พิสูจน์แล้วว่าอาดัมเคยมีอยู่จริงค่ะ 그래서요, 인류의 조상은 유전적으로 하나이다. บรรพบุรุษของมนุษยชาติตามพันธุศาสตร์เป็นหนึ่งเดียวกัน 미토콘드리아 이브와 Y 염색체 아담을 통해서요 알게 됐습니다. เอวานะคะมีไมโทคอนเดรียค่ะส่วนอาดัมนั้นมีโครโมโซม Y ค่ะ 여러분 모든 사람의 아버지 그 이름이 무엇이라고요? พ่อของมนุษย์ทุกคนชื่อว่าอะไรนะคะ 아담. อาดัมค่ะ 여러분 성경 사실이에요, 거짓말이에요? ทุกคนคะพระคัมภีร์เป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นเรื่องโกหกค่ะ 사실입니다. เป็นเรื่องจริงค่ะ 여러분 따라합니다. พูดตามค่ะ 성경은 사실이다. พระคัมภีร์เป็นความจริง 하나님은 살아 계신다. พระเจ้ามีอยู่จริงค่ะ 성경은 사실이며 하나님은 살아 계신 것입니다. พระคัมภีร์คือความจริงและการที่พระคัมภีร์เป็นความจริงนั้นหมายความว่าพระเจ้ายังทรงมีพระชนอยู่ค่ะ 그 증거가 성경 안에 가득가득 들어 있는 거예요. หลักฐานมากมายนั้นนะคะอยู่ในพระคัมภีร์ค่ะ 또 다른 증거들을 살펴보겠습니다. เดี๋ยวเราจะมาดูอีกเรื่องหนึ่งกันค่ะ 에덴 동산 사건 이후에요. 이 사람들이 에덴 동산을 나가서 살게 됩니다. หลังจากเหตุการณ์สวนเอเดนค่ะมนุษย์ก็ได้ออกไปจากสวนเอเดนแล้วก็อาศัยอยู่ภายนอกค่ะ 그런데요. 이 사람들이 죄를 점점점 많이 짓는 겁니다. แต่ผู้คนที่ห่างไกลจากพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ค่ะก็เริ่มทำบาปมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ 그런데요. 이 하나님을 떠난 사람들이 부패하여 죄가 점점 많아지니까 세상에 죄가 가득 차게 되었습니다. มนุษย์เมื่อห่างไกลจากพระเจ้าค่ะกลายเป็นผู้ที่เสื่อมทรามลงทำบาปมากขึ้น โลกจึงเต็มไปด้วยบาปค่ะ 그런데요. 하나님은 죄를 싫어하시는 분이에요. พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่เกลียดชังบาปค่ะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 하나님은 죄를 싫어하시는 분. พระเจ้าทรงเกลียดชังบาป 하나님은 죄를 싫어하시는 분. พระเจ้าทรงเกลียดชังบาป 창세기 6장 5절입니다. ปฐมกาลบทที่ 6 ข้อที่ 5 ค่ะ 같이 읽습니다. อ่านด้วยกันนะคะ พระยาเวห์ทรงเห็นว่าความชั่วร้ายของมนุษย์มีมากบนแผ่นดิน และทรงเห็นว่าเขาความคิดในใจทั้งหมดของเขาล้วนเป็นเรื่องชั่วร้ายตลอดเวลา 하나님은 죄를 싫어하실 뿐 아니라 하나님은 죄를 반드시 심판하시는 분이십니다. พระเจ้าไม่เพียงแต่ทรงเกลียดชังบาปเท่านั้นนะคะ แต่พระองค์จะทรงพิพากษาบาปอย่างแน่นอนค่ะ 세상에 죄가 가득 찼습니다. โลกนี้เต็มไปด้วยบาปค่ะ 하나님은 죄로 가득 찬 이 세상을 심판하시는 거예요. พระเจ้าจะทรงพิพากษาโลกที่เต็มไปด้วยบาปนี้ค่ะ 창세기 6장 11절입니다. ปฐมกาลบทที่ 6 ข้อที่ 11 ค่ะ 때에 온 땅이 하나님 앞에 패괴하여 강포가 땅에 충만한지라. คนทั้งโลกเสื่อมทรามไปเฉพาะพระพักของพระเจ้า และแผ่นดินก็เต็มไปด้วยความโหดร้าย 온 세상이 하나님 앞에 패괴하고 강포가 땅에 충만했습니다. ทั่วทั้งโลกเสื่อมทรามต่อหน้าพระเจ้าค่ะ และความรุนแรงก็เต็มไปทั่วแผ่นดินค่ะ 여러분 패괴라는 말은요, 이 썩었다는 말입니다. ความเสื่อมทรามค่ะ หมายความว่าความเน่าเสียหรือความน่ารังเกียจค่ะ 온 땅에 성적인 죄가 가득해서 썩었다 하시는 거예요. ทั่วทั้งโลกเต็มไปด้วยความบาปทางเพศที่น่ารังเกียจค่ะ 강포는요, 이 폭력과 불법을 말하는 것입니다. ความรุนแรงหมายถึงการใช้ความรุนแรงและการละเมิดกฎหมายค่ะ 폭력과 불법이 땅에 가득했습니다. ความรุนแรงและการละเมิดกฎหมายนี้เต็มไปทั่วแผ่นดินค่ะ 싸우고 ต่อสู้กัน
훔치고 แย่งชิง 뺏고 ขโมย 즐기고 หาความสนุก 성적인 쾌락에 빠져 살고 หมกมุ่นอยู่กับความสุขทางเพศค่ะ 하나님은요 죄를 싫어하십니다. พระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์ทรงเกลียดชังบาปค่ะ 그래서요 이 죄로 가득한 세상을요 물로 깨끗하게 심판하시는 겁니다. ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงพิพากษาโลกนี้ที่เต็มไปด้วยบาปโดยใช้น้ำล้างให้สะอาดค่ะ 창세기 6장 13절입니다. ปฐมกาลบทที่ 6 ข้อที่ 13 ค่ะ 하나님이 노아에게 이르시되 모든 혈육 있는 자의 강포가 땅에 가득함으로 그 끝날이 내 앞에 이르렀으니 내가 그들을 땅과 함께 멸하리라. พระเจ้าจึงตรัสแก่โนอาห์ว่าเราจะให้มนุษย์และสัตว์ทั้งปวงสิ้นสุดต่อหน้าเรา ด้วยเหตุว่าแผ่นดินโลกเต็มไปด้วยความโหดร้าย เพราะการกระทำของมนุษย์ ดูเถิดเราจะทำลายพวกเขาพร้อมกับแผ่นดินโลก 하나님이 세상을 물로 심판하기를 계획하시고 하나님이 당시 우인이었던 노아에게 피할 길을 주십니다. พระเจ้าทรงมอบทางรอดให้กับทุกคนแล้วก็โนอาห์ค่ะ ผู้ชอบธรรมในเวลานั้น 7장 1절입니다. ปฐมกาลบทที่ 7 ค่ะ 여호와께서 노아에게 이르시되 너와 내 온 집은 방주로 들어가라. 내가 이 세대에 내 앞에서 의로움을 내가 보았음이니라. ปฐมกาลบทที่ 7 ข้อที่ 1 นะคะ แล้วพระยาเวห์ตรัสแก่โนอาห์ว่าเจ้าและครัวเรือนทั้งหมดของเจ้าจงเข้าไปในเรือ เพราะในชั่วอายุคนรุ่นนี้เราเห็นเจ้าเป็นผู้ชอบธรรมต่อหน้าเรา 하나님께서 노아를 부르셨습니다. พระเจ้าได้ทรงเรียกโนอาห์ค่ะ 그리고 이런 모양으로 배를 만들어 심판을 피하라고 알려주시는 겁니다. และทรงบอกว่าจงสร้างเรือตามแบบนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการพิพากษาค่ะ 네. 14절입니다. 6장 14절. เอ่อ 창세기 ปฐม 6장 กาลบทที่ 14절입니다. 6 ข้อที่ 14 ค่ะ 14절을 천천히 같이 읽어보겠습니다. จะค่อยๆอ่านด้วยกันนะคะ เจ้าจงต่อเรือด้วยไม้สนโกเฟอร์ แล้วทำเรือเป็นห้องๆและยาชันข้างในและข้างนอก จงต่อเรือตามแบบนี้คือยาว133 เมตร กว้าง22 เมตร สูง13 เมตร จงทำช่องสำหรับเรือให้เสร็จโดยให้ห่างจากข้างบน44 เมตร จงตั้งประตูเรือที่ด้านข้าง และทำดาดฟ้าชั้นล่าง ชั้นที่ 2 และที่ 여러분, 이 노아 시대에요. 세상에 가득 찼던 두 가지 큰 죄, 그 죄는요. 바로 성적인 죄와 그리고 이 불법하는 죄였습니다. 3 ทุกคนคะในเวลานั้นบาปที่ใหญ่ที่สุด 2 อย่างคือบาปทางเพศแล้วก็การผิดกฎหมายค่ะ 하나님께서 말씀하십니다. 죄로 가득한 이 세상을 심판할 것이다. พระเจ้าตรัสว่าเราจะพิพากษาโลกที่เต็มไปด้วยบาปนี้ค่ะ 너는 잣나무로 방주를 만들어라. เจ้าจงสร้างเรือด้วยไม้สนโกเฟอร์ 무슨 나무요? ด้วยไม้อะไรคะ 네, 잣나무요. ไม้สนโกเฟอร์ค่ะ 그리고 그 배의 크기도 말씀해 주셨습니다. และพระองค์ก็ตัดถึงขนาดของเรือดำนั้นด้วยค่ะ 길이는 133m, เป็นเรือที่มีขนาดยาว 133 เมตร 넓이는 22m, กว้าง 22 เมตรค่ะ 높이가 13m나 되는 큰 배였습니다. สูง 13 เมตรค่ะ 상중하 3층으로 만들라고 하셨습니다. พระองค์ตัดให้สร้างเป็น 3 ชั้นค่ะ 노아가 말씀에 순종해서 배를 만듭니다. โนอาห์เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 여러분, 하나님의 말씀에 죄로 가득한 이 세상을 하나님이 물로 심판하신답니다. โลกที่เต็มไปด้วยบาปอะค่ะกำลังจะถูกพิพากษาด้วยน้ำค่ะ 이 하나님은요, 심판에 앞서서 사람들에게 그 심판을 피할 수 있는, 돌이킬 수 있는 길을 주시는 겁니다. แต่ว่าพระเจ้ายังทรงให้โอกาสผู้คนค่ะ ให้กลับใจก่อนที่จะมีการพิพากษามาถึงค่ะ 이 노아의 식구들은 8명이었어요. 이 8명이 타기에는 배가 아주 컸습니다. ก็มีเพียงโนอาห์แล้วก็ครอบครัวของเขารวม 8 คนค่ะที่ขึ้นไปบนเรือ แต่ว่าเรือลำนั้นน่ะใหญ่มากใช่ไหมคะ 여러분 생각해 보세요. 가족만 탈 것이라면 배를 왜 이렇게 크게 만들었을까요? ทุกคนลองคิดดูนะคะ ถ้าแค่ครอบครัวขึ้นเรือค่ะทำไมจะต้องสร้างให้ใหญ่ขนาดนั้นคะ 조금 더 작게 만들어도 되잖아요. สร้างแค่เล็กๆก็พอใช่ไหมคะ 하나님은요, 더 많은 사람이 탈 수 있도록
많은 사람들에게 기회를 주시기 위해서 배를 크게 만들게 하신 거예요. พระเจ้าทรงสร้างเรือให้ใหญ่เพราะว่าเพื่อที่จะให้โอกาสคนอื่นๆได้ขึ้นมาด้วยค่ะ 노아가 사람들에게 말합니다. โนอาห์พูดกับคนอื่นๆค่ะ 여러분, 우리 함께 배를 만듭시다. ทุกคนมาสร้างเรือกันเถอะ 죄로 가득 찬 이 세상은 멸망할 것입니다. โลกที่เต็มไปด้วยบาปนี้จะถูกทำลาย 하나님이 배를 만들어서 이 심판을 피하라고 하셨습니다. พระเจ้าตรัสให้เราสร้างเรือเพื่อที่จะให้หลีกหนีจากการพิพากษาค่ะ 그런데요, 이 사람들은요, 노아의 말을 듣고도 돌이키지 않았습니다. แต่ว่าผู้คนฟังคำพูดของโนอาห์แล้วไม่กลับใจค่ะ 에이, 거짓말. เฮ้ยพูดโกหกหรือเปล่า 무슨 비가 와? จะมีฝนตกอะไรล่ะ 세상에 무슨 물로 심판해? จะถูกทำลายด้วยน้ำได้ยังไงล่ะ 그런데요, 배가 다 만들어지니까 비가 쏟아지기 시작했습니다. แต่ว่าเมื่อสร้างเรือเสร็จค่ะ ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักค่ะ 창세기 7장 12절입니다. ปฐมกาลบทที่ 7 ข้อที่ 12 ค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ ฝนตกบนแผ่นดิน40 วัน40 คืน 이 비가요, 내린 겁니다. ฝนตกลงมาค่ะ 이 쏟아져 내려요. มันเทลงมาอย่างหนักค่ะ 아주 많이 내립니다. ตกลงมาอย่างหนักค่ะ 40일 밤낮으로 비가 쏟아져 내렸습니다. ฝนตกลงมาไม่หยุดตลอดวันตลอดคืน40 วันเลยค่ะ 저번에요, 이 메가방나에 가는데 비가 심나티 10분 내렸어요. ที่เมกาบางนาค่ะ ฝนตกแค่10 นาทีเองค่ะ 그런데요, 물이 무릎까지 물이 차더라고요. 어. 캐심나티. แค่ 10 นาทีค่ะ ฝนตกขึ้นมาถึงหัวเข่าเลยค่ะ 근데 몇 분 내렸어요? 비가? แล้วที่นี่ตกกี่นาทีคะ 40원 40큰. 40 วัน40 คืนค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันค่ะ น้ำทวีแรงมากยิ่งขึ้นบนแผ่นดิน ท่วมภูเขาสูงทั้งหลายที่อยู่ใต้ฟ้าทุกแห่งมิดหมด 물이 땅에 더욱 창이람에 천하의 높은 산이 이제 다 덮인 겁니다. ตอนที่ฝนตกลงมาค่ะ 그리고요, 이 노아 시대에 40일 밤낮으로 비가 내렸죠. ฝนตกตลอดลงมากี่วันคะ 이 차이카 그냥 홍수가 아닙니다. มันไม่ใช่แค่น้ำท่วมธรรมดานะคะ 이 하늘에 창이 열려버린 거예요. แต่เป็นการเปิดหน้าต่างแห่งสวรรค์ค่ะ 이 기품에 큰 기품의 샘들이 터져 올라온 겁니다. บ่อน้ำลึกใต้แผ่นดินก็ปะทุขึ้นมาค่ะ 마치 저수지에 둑이 터진 것처럼요. 비가 마구마구 쏟아져 내린 거예요. เหมือนกับเขื่อนแตกค่ะ ฝนเทลงมาไม่หยุดเลยค่ะ 피할 곳이 없습니다. ไม่มีที่ให้หลบหนีค่ะ 아무리 높은 산도 다 물에 잠겼습니다. แม้แต่บนภูเขาที่สูงที่สุดก็จมอยู่ใต้น้ำค่ะ 여러분, 여기 파란 글씨 다시 한번 읽어보겠습니다. เดี๋ยวเราจะมาอ่านตัวหนังสือสีน้ำเงินตรงนี้ด้วยกันค่ะ ท่วมภูเขาสูงทั้งหลายที่อยู่ใต้ฟ้าทุกแห่งมิดหมด 온 세상이 물에 잠겼습니다. ท่วมทุกแห่งมิดหมดค่ะ 천하의 높은 산이 다 물에 덮였습니다. 죄로 가득한 세상이 물로 심판받은 거예요. โลกทั้งโลกจมอยู่ใต้น้ำค่ะ แม้แต่ภูเขาที่สูงที่สุด แผ่นดินก็ถูกน้ำท่วม โลกที่เต็มไปด้วยบาปนี้จะได้รับการพิพากษาด้วยน้ำค่ะ 영상 보겠습니다. เดี๋ยวเราจะมาดูวิดีโอกันค่ะ
온 세상이 물에 잠겼습니다. โลกทั้งโลกจมอยู่ใต้น้ำค่ะ 천하의 높은 산이 다 물에 덮였습니다. แม้แต่บนภูเขาที่สูงที่สุดในแผ่นดินก็ถูกน้ำท่วมค่ะ 죄로 가득한 세상이요. 이 물로 심판받은 거예요. โลกที่เต็มไปด้วยบาปได้รับการพิพากษาด้วยน้ำค่ะ 그리고 150일이 지나자 물이 점점점 물이 물러가게 되었습니다. และเมื่อเวลาผ่านไป 150 วันค่ะ น้ำก็ค่อยๆลดลงค่ะ 그리고 노아의 방주가 아라랏산에 도착해서 머물게 됩니다. และเรือของโนอาห์ก็มาถึงแล้วก็จอดอยู่ที่ภูเขาอารารัตค่ะ 우리 창세기 8장 3절입니다. ปฐมกาลบทที่ 8 ข้อที่ 3 ค่ะ 8장 3절 같이 읽겠습니다. ปฐมกาลบทที่ 8 ข้อที่ 3 อ่านด้วยกันค่ะ น้ำก็ลดลงจากแผ่นดินเรื่อยๆ เมื่อล่วงไป 150 วันแล้ว น้ำก็ลดระดับลง 그리고 4절입니다. ข้อ 4 ค่ะ 7월 곧 안도에 깐나카 อ่านด้วยกันด้วยค่ะณวันที่ 17 ของเดือนที่ 7 เรือก็ค้างอยู่บนเทือกเขาอารารัต 방주가 아라랏산에 머물렀습니다. เรือไปจอดอยู่บนเทือกเขาอารารัตค่ะ 여러분 정말 하나님의 말씀이 사실이라면 이 방주가 아라랏산에 있어야 될 것입니다. ทุกคนคะถ้าตามพระวจนะของพระเจ้า เรือโนอาห์ก็ควรจะอยู่ที่ภูเขาอารารัตใช่ไหมคะ 맞습니까? ใช่ไหมคะ 우리가 배운 내용이 사실인지 우리는 살펴봐야 될 것입니다. เราต้องตรวจสอบให้แน่ชัดค่ะว่าทุกสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ค่ะ 우리는 궁금합니다. พวกเราเองก็สงสัยค่ะ 40일 밤낮으로 비가 내렸다면 그 물은 다 어디서 온 걸까? คือถ้าฝนตกตลอด 40 วัน 40 คืนนะคะ น้ำฝนนั้นมาจากไหนคะ 이 노아 600세 되던 해라고 말했거든요. 홍수전의 사람들은 정말 그렇게 오래 살 수 있었을까요? อีกอย่างหนึ่งคือบอกว่าในปีที่โนอาห์มีอายุ 600 ปีน้ำท่วมใหญ่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ แล้วน้ำท่วมก่อนยุคนั้นนะคะน้ำท่วมมนุษย์มีอายุยืนถึงขนาดนั้นได้ยังไงคะ 우리는 100년만 살아도 좋겠잖아요. พวกเราอะค่ะแค่มีอายุได้ถึง 100 ปีก็ดีแล้วค่ะ 그런데 정말 600년 살 수 있었을까요? แต่ว่านี่ 600 ปีเลยค่ะ ดูแล้วไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะ 네, 잘 안 믿어집니다. ก็ 그래서, ไม่น่าเชื่อจริงๆค่ะ 그래서 우리가요 확인해 봐야 됩니다. เราจึงจำเป็นต้องตรวจสอบให้แน่ชัดค่ะว่าจริงหรือไม่ 그리고 그 배에 세상에 있는 짐승들이 탔다고 되어 있는데 정말 지상에 있는 동물들이 다 한 쌍씩 탈 수 있었는지 확인해 봐야 되는 겁니다. ก็ยังจะมีบันทึกบอกไว้อีกค่ะว่าสัตว์ต่างๆ ที่มีอยู่บนโลกนี้ได้ขึ้นไปในเรือลำนั้นด้วยค่ะ 첫 번째 그 40일 동안 비가 왔다는데 도대체 그 비는 어디서 왔느냐 궁금합니다. ในข้อแรกนะคะฝนตกตลอด 40 วัน แต่ว่าฝนนั้นมาจากไหนคะ 답은 성경에 있습니다. ในพระคัมภีร์มีคำตอบค่ะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 답은 성경에 있다. พระคัมภีร์คือคำตอบค่ะ 프라캄피 미ความต พระคัมภีร์มีคำตอบ 답은 성경에 있습니다. คำตอบอยู่ในพระคัมภีร์ค่ะ 창세기 1장 6절 7절입니다. ปฐมกาลบทที่ 1 ข้อที่ 6 ค่ะ 제가 읽어드립니다. อาจารย์จะอ่านให้ค่ะ 하나님이 가라사대 물 가운데 궁창이 있어 물과 물을 나뉘게 하라 하시고 하나님이 궁창을 만드사 궁창 아래의 물과 궁창 위의 물로 나뉘게 하심에 그대로 되니라. พระเจ้าตรัสว่าจงมีภาคพื้นในระหว่างน้ำแยกน้ำออกจากกัน พระเจ้าทรงสร้างภาคพื้นนั้นขึ้น แล้วทรงแยกน้ำที่อยู่ใต้ภาคพื้นออกจากน้ำที่อยู่เหนือภาคพื้นก็เป็นดังนั้น 하나님이요 처음 만드신 세상은요 우리가 살고 있는 이 세상과는 조금 달랐습니다. โลกที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นในตอนแรกค่ะ แตกต่างจากโลกที่เรากำลังอาศัยปัจจุบันเล็กน้อยค่ะ 지금은요 물이 땅 위에만 있죠. ตอนนี้น้ำมีอยู่แค่บนพื้นดินเท่านั้นใช่ไหมคะ 그런데 하나님이 만드신 첫 번째 세상은 땅 위에만 물이 있는 것이 아니라 이 하늘 위에도 물이 있었다라고 되어 있습니다. แต่โลกตอนแรกที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นนะคะ ไม่เพียงแค่มีน้ำอยู่บนพื้นดินเท่านั้นค่ะ แต่ว่ายังมีน้ำอยู่บนท้องฟ้าด้วยค่ะ 이 하늘 위에 있던 물들이요 노아 시대에 죄로 가득한 세상에 다 쏟아져 내린 겁니다. แล้วน้ำที่อยู่เหนือท้องฟ้านั้นนะคะ ก็ได้เทลงมายังโลกที่เต็มไปด้วยบาปในสมัยของโนอาห์ค่ะ 그리고 그 물로 인해서요 이 세상이
물에 잠겼던 겁니다. นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้โลกทั้งโลกจมอยู่ใต้น้ำค่ะ 그리고 성경에 이르기를요. 이 세상이 처음에는 땅이 하나고 바다가 하나였다라고 되어 있습니다. แล้วก็ในพระคัมภีร์กล่าวว่าในตอนแรกโลกที่มีเพียงผืนแผ่นดินเดียวและทะเลผืนเดียวกันค่ะ 예, 우리 성경을 찾아보도록 하겠습니다. เป็นความจริงหรือเปล่าเราจะต้องมาตรวจสอบกันค่ะ 네, 창세기 1장 9절입니다. ปฐมกาลบทที่1ข้อที่9ค่ะ 제가 읽어드리겠습니다. จะอ่านให้ฟังนะคะ 하나님이 가라사대 천하의 물이 한 곳으로 모이고 묻이 드러나라 하심에 그대로 되니라. พระเจ้าตรัสว่าน้ำที่อยู่ใต้ฟ้าจงมารวมอยู่ในที่เดียวกัน ที่แห้งจงปรากฏขึ้นก็เป็นดังนั้น 그래서요, 이 하나님이 물을 여기 그림 보세요. 물을 한 곳으로 모으셨죠? พระเจ้าได้ทรงรวบรวมน้ำไว้ในที่แห่งหนึ่งค่ะ 그래서 바다가 하나 그리고 묻이 하나, 땅이 하나였던 겁니다. จึงทำให้น้ำรวมกันเป็นแอ่งเดียวกันค่ะ 물이 한 곳으로 모이니까 땅도 하나가 될 것입니다. และพระเจ้าจึงตัดให้แผ่นดินโผล่ขึ้นมาค่ะ 일대양 일대주인 겁니다. จึงทำให้น้ำรวมมาอยู่ที่เดียวกันค่ะ 이 사실일까요? อันนี้เป็นความจริงหรือเปล่าคะ 우리가 지금 살고 있는 곳은 5대양 6대주잖아요. ในโลกที่เราเห็นตอนนี้ค่ะจะมี5มหาสมุทรแล้วก็6ทวีปใช่ไหมคะ 그런데요. 약 100년 전에 성경 말씀처럼 처음 이 세상의 땅이 하나였다는 것이 밝혀졌습니다. เมื่อประมาณ100ปีก่อนค่ะนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่าโลกในตอนแรกมีแผ่นดินเดียวเหมือนกับที่พระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้ค่ะ 베게너라는 과학자가 땅을 연구하다가 알아냈습니다. นักวิทยาศาสตร์ชื่อเวเกเนอร์ค่ะเป็นคนค้นพบข้อนี้ในขณะที่กำลังศึกษาผืนแผ่นดินค่ะ 정말 성경처럼 땅이 하나였고 바다가 하나였던 거예요. ในตอนเริ่มโลกอะค่ะมีแผ่นดินผืนเดียวกันทะเลผืนเดียวกันเหมือนในพระคัมภีร์ค่ะ 그런데 그 하나였던 땅이 갈라지고 나누어져서 지금과 같은 5대양 6대주가 된 것입니다. แต่แผ่นดินผืนนั้นนะคะได้แตกแยกออกจากกันจนกลายเป็น5มหาสมุทร6ทวีปอย่างที่เป็นในปัจจุบันค่ะ 그리고 사람이요 정말 600세까지 살 수 있었을까요? มนุษย์จะมีอายุถึง600ปีได้ยังไงคะ 이분은요 이 한국에 있는 과학으로 유명한 대학교의 교수님이십니다. คนนี้เป็นศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยชื่อดังค่ะด้านวิทยาศาสตร์ในประเทศเกาหลี 이 태국에요 과학으로 유명한 대학교 어디입니까? แล้วในประเทศไทยมหาวิทยาลัยไหนที่มีชื่อเสียงด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ 어디예요? ที่ไหนคะ 마사라캄, มหาสารคามหรือเปล่าคะ 나레이수안, นเรศวรหรือเปล่าคะ 어디예요? ที่ไหนคะ 이 마이돌. มหิดลค่ะ 이 과학으로 유명한 대학이 있잖아요. 한국에서도요 이 과학으로 가장 유명한 대학교 교수님이 말씀하시는 겁니다. ศาสตราจารย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในเกาหลีคนนี้ค่ะได้บอกเอาไว้ว่า 이 노아 홍수 전에 하늘에는 물층이 있었다. ก่อนน้ำท่วมสมัยโนอาห์มีบนฟ้ามีชั้นน้ำอยู่ค่ะ 하늘에 물층이 있으면은요 물층이 나쁜 것을 나쁜 빛을 다 막아준답니다. ถ้ามีชั้นน้ำอยู่บนฟ้าค่ะ มันจะช่วยกรองแสงที่เป็นอันตรายทั้งหมดค่ะ 이렇게 나쁜 빛을 다 막아주니까요. 그러니까 사람이 900살까지 살 수 있었다라고 말씀하시는 겁니다. เพราะว่ามันมีน้ำที่คอยกรองแสงอันตรายใช่ไหมคะมนุษย์จึงสามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึง900ปีค่ะ 여러분 900살까지 살 수 있었다고요? 없었다고요? มนุษย์สามารถมีอายุได้ถึง900ปีไหมคะหรือว่าไม่ได้ค่ะ 살 수 있었다고요? 못 산다고요? สามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึงหรือว่าไม่ถึงค่ะ 살 수 있었다고요. อยู่ได้ค่ะถึงค่ะ 그런데 왜 지금은 900살까지 못 삽니까? แต่ว่าทำไมตอนนี้ถึงอยู่ไม่ถึง900ปีคะ 지금은 하늘의 물층이 없어졌잖아요. เพราะว่าตอนนี้ชั้นน้ำนั้นหายไปแล้วค่ะ 여러분 죄를 지으면 심판이 있는 겁니다. ทุกคนคะเมื่อมีบาปก็จะต้องถูกพิพากษาค่ะ 여러분 아담과 하와가요 에덴 동산에서 죄를 짓지 않았다면 우리도 그 아름다운 에덴 동산에서 한번 살아봤을 거 아니에요. ถ้าอาดัมกับเอวาไม่ทำบาปเราก็คงจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตในสวนเอเดนสักครั้งเหมือนกันค่ะ 이
이 노아 시대에 죄를 짓지 않았다면요, 우리도 900살까지 한번 살아봤을 거 아닙니까? ถ้าในยุคของโนอาห์ไม่มีบาปค่ะ เราก็จะมีชีวิตได้ถึง 900 ปีเหมือนกันใช่ไหมคะ 그런데 죄를 지으니까요, 그 죄로 인해서 나쁜 것이 자꾸 오는 거예요. แต่ว่าเมื่อมีบาปเข้ามาค่ะ ความเลวร้ายมันก็เข้ามาเรื่อยๆค่ะ เป็นผลของบาปค่ะ 여러분, 노아의 방주가 어디에 머물렀다고요? ทุกคนคะเรือโนอาห์จอดอยู่ที่ไหนคะ 자 따라합니다. ค่ะ พูดตามนะคะ 푸카와 아라랏, ภูเขาอารารัต 푸카와 아라랏. ภูเขาอารารัต 여러분, 아라랏은 어디 있어요? ทุกคนคะภูเขาอารารัตอยู่ที่ไหนคะ 터키에 있습니다. อยู่ที่ตุรกีค่ะ 여러분, 불교에서도 유명한 산 있죠? ในศาสนาพุทธก็มีภูเขาที่มีชื่อเสียงใช่ไหมคะ 무슨 산이에요? ภูเขาอะไรคะ 수메루. ภูเขาซูเมรุต 이 수미산 어디 있습니까? ภูเขาซูเมรุตนี้อยู่ที่ไหนคะ 어디 있어요? อยู่ที่ไหนคะ 여러분, 이 산 실제로 있어요, 없어요? ภูเขานั้นมีอยู่จริงหรือเปล่าคะ 있어요, 없어요? มีหรือว่าไม่มีคะ 봤어요? 어느 나라 저기 태국에 있어요? 어디 있어요? เคยเห็นหรือเปล่าคะว่าอยู่ที่ไหน 마이헨. 실제로는 없습니다. เพราะไม่เห็นก็เลยมันไม่มีอยู่จริงค่ะ 그런데 성경에 나오는 아라랏산은 정말 있어요. แต่ว่าภูเขาอารารัตที่กล่าวในพระคัมภีร์มีจริงค่ะ 여기 있습니다. อยู่ตรงนี้ค่ะ 어느 나라예요? อยู่ประเทศอะไรคะ 투라키. ตุรกีค่ะ 이 터키 아라랏산에 있습니다. ภูเขาอยู่ภูเขาอารารัตอยู่ในประเทศตุรกีค่ะ 여러분, 성경은요, 그냥 이야기 책이 아닙니다. 사실들만 모아놓은 거예요. ทุกคนค่ะพระคัมภีร์ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่านะคะ แต่เป็นการรวบรวมความจริงค่ะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 성경은 พระคัมภีร์ 사실이다. คือความจริง 이 아라랏산에 가니까요, 산이 얼마나 높은지요. พอไปที่ภูเขาอารารัตอะค่ะก็จะเห็นว่ามันสูงมากค่ะ 그래서 산에 가면 이렇게 얼음이 있는 겁니다. ถ้าบนภูเขาที่สูงอะค่ะมันจะมีน้ำแข็งปกคลุมอยู่แบบนี้ค่ะ 그런데 옆에는요, 얼음이 없어요. ข้างๆภูเขามีน้ำแข็งไหมคะ 마이미 없어요. 마이미, 옆에는 지금 식물들이 자라고 있는 겁니다. ข้างๆภูเขาจะมีพืชพันธุ์ที่เจริญเติบโตอยู่ใช่ไหม 이 คะ 산이 너무너무 높으니까요, 이 높은 산 위에는 얼음이 얼어 있는 거예요. เพราะว่าภูเขานี้สูงมากๆค่ะ ก็เลยมีน้ำแข็งปกคลุมอยู่ด้านบนค่ะ 이 사람들이요, 너무너무 안 믿는 겁니다. แต่ว่าคนเราไม่ค่อยเชื่อกันค่ะ 에이, 하나님이 어디 있어? แหมพระเจ้าอยู่ที่ไหนกัน 이렇게 하니까요, 하나님이 이 아라랏산에 우리도 믿을 수 있게 이 천연 냉장고 속 눈 속에요, 하나님이 증거를 넣어 두셨습니다. ก็มีคนพูดแบบนี้ค่ะ เพราะว่ายังมีคนที่ฟังพระวจนะแล้วก็ยังมีคนที่ไม่เชื่ออยู่ดีค่ะ 자, 여러분, 이 성경 말씀이 사실인 게 믿어지지 않는다면 이 아라랏산 한번 다녀오세요. ถ้าเกิดว่าฟังพระวจนะแล้วยังไม่เชื่อก็ลองไปที่ภูเขาอารารัตดูนะคะ 노아의 방주 묻힌 곳 해발 5,165m 관광객들이 붐빈다. จุดที่เรือของโนอาห์จอดอยู่ค่ะ สูงจากระดับน้ำทะเล 5,165 เมตรค่ะ 믿어지지 않는다면 한번 가 보세요. ถ้าเกิดว่ายังไม่เชื่อก็ลองไปดูกับตาตัวเองสักครั้งนะคะ 그리고 보고 믿는 사람이 되십시오. ถ้าไปแล้วไปดูกับตาตัวเองแล้วก็จงเป็นผู้ที่เห็นแล้วก็เชื่อค่ะ 이 높고 얼음이 있으니까 위험해요. แล้วก็จะมีภูเขาน้ำแข็งที่สูงใช่ไหมคะ 그래서 보호 장비는 잘 하고 다녀오시기 바랍니다. ลองไปดู 이렇게 보호 꼭뻥 잘하고 다녀오세요. เพราะว่ามันเป็นภูเขาที่มีน้ำแข็งใช่ไหมคะเลยอาจจะเกิดอันตรายได้ก็เลยจะต้องเตรียมอุปกรณ์นิรภัยไปด้วยค่ะ 같이 읽습니다. อ่านด้วยกันนะคะ สถานที่เรือโนอาห์ปรากฏในพระคัมภีร์เทือกเขาอารารัตตุรกี 여러분, 이 낭스핌 신문에도 났잖아요. ในหนังสือพิมพ์ก็มีบอกค่ะ 여러분, 노아의 방주 있다고요, 없다고요? เรือโนอาห์มีอยู่หรือว่าไม่มีค่ะ 있다고요. มีค่ะ 여러분, 이 산이 얼마나 높냐면요, 인타논산보다 2배 높습니다. ภูเขาอารารัตเนี่ยค่ะ สูงกว่าภูเขาอินทนนท์ 도이 인타논. ดอยอินทนนท์ค่ะ 우리 태국에서 제일 높은 산 어디예요?
제일 높은 곳 어디입니까? 숭숫 나이 보라테 타이 ภูเขา 티나이 ที่สูงที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่ไหนคะ 노인타논 ดอยอินทนนท์ค่ะ 커이빠이 마이카 เคยไปไหมคะ 갱막 그런데요 이 아라라산은 도이인타논보다 썽타 2배 더 높은 산이에요 ภูเขาอารารัตอะค่ะสูงกว่าดอยอินทนนท์ถึง2 เท่าค่ะ 노아의 방주 아라라트 산정 얼음 속에 있다 เรือโนอาห์อยู่ในน้ำแข็งบนเขาอารารัต 여러분 노아의 방주는요 이 사실이었습니다 ได้บอกเอาไว้ใช่ไหมคะว่าโลกทั้งใบถูกน้ำท่วม 노아의 방주는 실제로 있었습니다 บอกว่าพบเรือโนอาห์มีอยู่จริงใช่ไหมคะ 네. 노아의 방주는요 터키 아라라산에서 찾았습니다 พบเรือโนอาห์ที่อยู่บนภูเขาอารารัตในประเทศตุรกีค่ะ 여러분 찾았다고요 찾을 것 같다고요 ทุกคนคะบอกว่าเจอแล้วหรือว่าคิดว่าจะเจอค่ะ 찾았다고요 ใช่ค่ะเจอแล้วค่ะ 여러분 자 같이 읽습니다 อ่านด้วยกันตรงนี้นะคะ พบเรือโนอาห์บนเขาอารารัตตุรกี 아, มีรูปร่างและขนาดเหมือนในพันธสัญญาเก่า 여러분 이 낭스핌에도요 이 노아의 방주가 찾았고 그리고 성경에 나오는 것과 크기와 모양이 같다라고 나옵니다. ในหนังสือพิมพ์เนี้ยค่ะ ได้บอกว่าพบเรือโนอาห์บนเขาอารารัตแล้วค่ะ 이 사람이요 보호 장구를 하고 그리고 이 얼음이 있는 그 높은 산에 올라가서 방주를 잘라 왔습니다. คนนี้นะคะได้สวมอุปกรณ์ป้องกันค่ะ แล้วก็ไปบนพื้นน้ำแข็ง แล้วก็ตัดเอาชิ้นส่วนของเรือโนอาห์ออกมาค่ะ 그리고 조사를 해봤습니다. แล้วก็ได้ทำการตรวจสอบดูค่ะ 그랬더니 그 모양이요 사람이 손으로 다듬은 흔적이 있고 성경에 나오는 나무와 똑같은 나무인 거예요. ปรากฏว่ามีร่องรอยที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วก็เป็นไม้ชนิดเดียวกับที่ปรากฏในพระคัมภีร์ค่ะ 그리고 연대를 조사해 봤더니 성경에 나오는 노아가 방주가 만들어진 시대와 일치하는 겁니다. แล้วก็เมื่อทำการตรวจสอบอายุของไม้ค่ะ ก็พบว่าตรงกับในยุคที่เรือโนอาห์ในพระคัมภีร์ได้ถูกสร้างขึ้นมาค่ะ 여기 이렇게 사진 찍어 왔죠? อันนี้เคย 그곳에 가서 이렇게 사진도 찍어 왔죠? ทุกคนเคยลองไปถ่ายรูปเคยเขาไปที่นั่นแล้วก็ถ่ายรูปกลับมาแบบนี้ใช่ไหมคะ 여러분도 가셔서 사진 좀 찍어 오세요. ทุกคนก็ลองไปแล้วก็ถ่ายรูปกลับมาให้ดูด้วยนะคะ 거기서 가지고 온 것들을 이렇게 홍콩의 박물관에 보관해 두었습니다. สิ่งของที่นำกลับมาจากที่นั่นนะคะ ถ้าหากคุณไปที่ฮ่องกงอะค่ะ ก็จะพบพิพิธภัณฑ์ของโนอาห์อยู่ค่ะ 이 높은 아라라산에 가는 게 걱정된다면 홍콩이라도 좀 다녀오세요. นักสำรวจได้นำสิ่งของจากภูเขาอารารัตมาจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์นั้นค่ะ 영상 보겠습니다. 성경 속에 등장하는 아라라산과 성경 속 그 아라라산에 가면은요 이렇게 방주의 흔적들이 있습니다. 그리고 이 온 세상에 물에 잠겼다고 했죠? ก็ได้บอกแล้วใช่ไหมคะว่าโลกทั้งใบเคยถูกน้ำท่วม 전 세계가 물에 잠겼던 흔적이 있습니다. มีหลักฐานว่าโลกทั้งใบเคยถูกน้ำท่วมจริงๆค่ะ 아시아에도요, ทั้งในเอเชียค่ะ 유럽에도요, ยุโรปค่ะ 아메리카도요, อเมริกาด้วยค่ะ 아프리카에도요. แอฟริกาด้วยค่ะ 전 세계에 홍수의 증거가 가득가득합니다. มีหลักฐานของน้ำท่วมใหญ่กระจัดกระจายอยู่ทั่วโลกเลยค่ะ 예, 한국에 한번 가볼까요? อยากลองไปเกาหลีสักครั้งไหมคะ 이 한국에 가면은요, 이 마이산이라는 산이 있습니다. ที่ประเทศเกาหลีค่ะมีภูเขาเยอะมากเลยค่ะชื่อไมซานค่ะ 한국에 산이 많아요. 이 치앙마이와 비슷하죠? ถ้าไปที่นั่นนะคะก็จะคล้ายๆกับที่เชียงใหม่เลยค่ะภูเขาเยอะ 이 방콕 근처에는 산이 별로 없더라고요. แต่ว่าที่กรุงเทพไม่ค่อยมีภูเขาใช่ไหมคะ 그런데 이 한국에 이 마이산이라는 산이 있어요. ที่เกาหลีค่ะจะมีภูเขาชื่อไมซานอยู่ค่ะ 이 산에 갔더니요, 돌들이 동글동글한 겁니다. ถ้าเกิดว่าไปถึงภูเขาไมซานลูกเนี้ยค่ะ ก็จะเห็นว่ามีก้อนหินกลมๆอยู่ค่ะ 여러분, 동글동글한 돌들은요, 이 물속에서 발견되는 돌들이에요.
ทุกคนครับปกติหินกลมๆแบบนั้นนะคะจะพบในน้ำค่ะ 산에 있는 돌들은 어떻게 생겼어요? แล้วหินมันไปอยู่บนภูเขาได้ยังไงคะ 이 산에 있는 돌들은 일반적으로 뾰족뾰족하고 거친 모양을 하고 있습니다. ปกติหินที่มันกลมๆอะค่ะมันจะอยู่ในน้ำใช่ไหมคะหน้าตามันเป็นยังไงคะ 네, 그리고 산에 있는 돌들은요 일반적으로 뾰족뾰족하고 거친 모습을 하고 있습니다. หินบนภูเขาทั่วไปมันจะแหลมแล้วก็ขรุขระใช่ไหมคะแต่หินกลมๆแบบเนี้ยค่ะ 이 산에서 발견되는 돌들은 일반적으로 거칠고 뾰족한 모양을 하고 있습니다. หินบนภูเขาทั่วไปมันจะแหลมแล้วก็ขรุขระค่ะ 그런데요, 이런 동글동글한 돌, 물 속에서 발견돼야 되는 이런 돌들이 어떻게 해서 이렇게 높은 산 위에 올라와 있는 걸까요? แต่ว่าหินกลมๆแบบเนี้ยค่ะ มันขึ้นไปอยู่บนภูเขาได้ยังไงคะ 그리고 이 돌들 사이에서 물고기 화석이 있습니다. แล้วก็ในระหว่างก้อนหินพวกนั้นนะคะมันมีซากฟอสซิลของปลาอีกด้วยค่ะ 어떻게 된 일이에요? มันขึ้นไปได้ยังไงคะ 빠이티아오마이카? ไปเที่ยวเหรอคะ 마 빠이티아오마이카? ปลาขึ้นไปเที่ยวเหรอคะ 여행 온 거예요? ไปเที่ยวหรือเปล่าคะ 아니죠. 자, 따라합니다. ไม่ใช่นะคะ พูดตามนะคะ 남투엄, น้ำท่วม 남투엄. น้ำท่วม 여러분 여기까지요. 물이 높은 산까지 물이 올라왔던 겁니다. ทุกคนคะมันขึ้นไปถึงบนภูเขาตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เคยมีน้ำท่วมขึ้นมาถึงตรงนี้เลยค่ะ 또 돌들 사이에서요 이런 조개 화석이 발견되기도 합니다. นอกจากนี้ยังพบซากฟอสซิลของหอยแบบนี้ในระหว่างหินด้วยค่ะ 여러분 발견되는 조개 화석들은요 대부분 다 입을 닫고 있어요. ทุกคนคะหอยทุกตัวค่ะ มันปิดเปลือกเอาไว้หมดเลยค่ะ 여러분 조개 요리 해서 해보신 적 있어요? ทุกคนเคยนำหอยมาทำอาหารไหมคะ 보통 죽은 조개들은요 어때요? หอยที่ตายแล้วค่ะ เปลือกมันจะเป็นยังไงคะ 보통 죽은 조개들은요 다 입을 벌리고 죽습니다. เปลือกมันจะปิดหรือเปิดอยู่คะ 그런데 แต่ว่าหอยที่ตายตรงเนี้ยค่ะ 그런데 발견되는 거의 모든 조개가 입을 닫고 있는 거예요. หอยที่อยู่ในนั้นนะคะฟอสซิลที่พบเปลือกมันปิดอยู่แทบทั้งหมดเลยค่ะ 이게 무슨 말입니까? แบบนี้มันแปลว่าอะไรคะ 살아 있을 때 화석이 됐다는 거예요. แปลว่าหอยพวกนั้นนะคะที่เป็นฟอสซิลมันตายทั้งที่มันยังมีชีวิตอยู่ค่ะ 물고기도 살아 있을 때 플라꺼무안간 이 살아 있을 때 화석이 된 겁니다. ปลาพวกนี้ก็เหมือนกันค่ะ 죽은 다음에 화석이 된 게 아니에요. มันไม่ได้ตายเองค่ะ 전 มันไม่ได้ขึ้น 세계적으로요 มาเองค่ะ 높은 산 위에 이런 일들이 많습니다. เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทั่วโลกค่ะ 자, 이 높은 산에 눈이 있는 그 높은 산에서도요 화석들이 발견되고 있습니다. บนภูเขาสูงเหล่านี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีหิมะด้วยใช่ไหมคะ 이런 높은 산 위에서 조개 화석들이 나오고 있어요. บนภูเขาสูงแบบนี้มีซากฟอสซิลของหอยได้ยังไงคะ 그리고 높은 산에서요 소금이 나와요. แล้วก็บนภูเขาสูงๆตรงนี้ค่ะ ก็ยังมีเกลือด้วยค่ะ 여러분 원래 소금은 어디서 나오는 겁니까? ทุกคนคะโดยปกติแล้วเกลือมาจากไหนคะ 원래는 바다에서 나오잖아요. มาจากทะเลใช่ไหมคะ 끄라비에서도 소금 나오나요? ที่กระบี่ก็มีเกลือใช่ไหมคะ 원래요 소금은 바다에서 나옵니다. โดยปกติแล้วเกลือจะอยู่ในทะเลค่ะ 그런데요แต่ว่า 산인데 산에서 어떻게 소금이 나오죠? แต่ว่าบนภูเขาทำไมถึงมีเกลือออกมาคะ 여기까지 뭐가 왔다고요? เพราะอะไรมันถึงเป็นแบบนี้คะ 자 푸땀나카 พูดตามนะคะ 남투엄 น้ำท่วม 남투엄 น้ำท่วม 제가 우돈탄이 가보니까요 이 우돈탄이 산에서도 소금이 나오더라고요. อาจารย์เคยไปที่อุดรธานีมาค่ะ ที่อุดรธานีก็มีเกลืออยู่บนภูเขาเหมือนกันค่ะ 여러분 우돈탄이도 물속에 있었던 적이 있는 겁니다. หมายความว่าอุดรธานีอะค่ะ ก็เคยอยู่ใต้น้ำมาก่อนเหมือนกันค่ะ 여러분 우돈탄이는 바다에서 멀어요. อุดรธานีมันไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลนะคะ 그런데 먼데 그런데 그곳에서 소금이 나오는 겁니다. แต่ว่าทำไมถึงมีเกลืออยู่คะ 이 소금 언제 여기 왔어요?
เกลือมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ 자, 웰라노아, 사마이노아, ในสมัยของโนอาห์ค่ะ 노아 시대예요. ในยุคสมัยของโนอาห์ค่ะ 여기까지 물 심판이 있었다는 겁니다. ในยุคของการพิพากษาด้วยน้ำค่ะ 여러분, 증거가 세상에 가득가득한 겁니다. หลักฐานของเรื่องนี้อยู่เต็มไปหมดในโลกนี้เลยค่ะ 이 세상이 물속에 있었던 적 있었어요, 없었어요? โลกนี้เคยอยู่ใต้น้ำหรือเปล่าคะหรือว่าไม่เคยคะ 있어요, 없어요? เคยหรือไม่เคยคะมีหรือไม่มีคะ 있습니다. มีค่ะ เคยค่ะ 여러분, 따라합니다. ทุกคนพูดตามนะคะ 자, 따라합니다. พูดตามค่ะ 성경은 사실이다. พระคัมภีร์คือความจริง 하나님은 살아계신다. พระเจ้ามีอยู่จริง 툭덩 차이마이카. 자, 우리 말씀 잘 들으셨으니까요. 10분간 쉬었다가 10시 20분부터 계속해서 오전 말씀 듣도록 하겠습니다. ทุกคนตั้งใจฟังกันมากค่ะ ก็เลยจะให้พัก10 นาทีนะคะ 네, 잠깐 쉬겠습니다. พักสักครู่ค่ะ